ยิ้มโอ้น่ารักจังเลยลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้เอ๊ะยิ้มมาขึ้นมายิ้มให้แม่ดูหน่อยขึ้นมายิ้มให้แม่ดูหน่อยฮะข้าวคั่วขาเอาข้าวคั่วขาเอ๊ะข้าวคั่ว